ำนักการสังคีตเนี่ยจะเกี่ยวกับดนตรีไทยโขนละครนะครับดนตรีสากลด้วยนะครับจะอยู่ในนี้นะครับก็จะมีหน้าที่เหมือนกับว่าเป็นนักดนตรีหรือเป็นศิลปินของชาติในวันพิเศษพวกเราจะได้เข้าไปถวายงานพระที่นั่งอมรินทร์พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทนะครับหลายๆที่นะครับซึ่งปกติจะไม่มีให้คนนอกได้เดินเข้าไปได้เลยแต่พวกเราสามารถเข้าไปนั่งและบรรเลงดนตรีไทยถวายท่านภูมิใจเป็นอย่างมากนะครับที่เราได้รักษานะครับศิลปะและวัฒนธรรมของไทยสวัสดีค่ะเดียลิลลี่แมกราสนะคะขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการทีซาวเสียงไทยสู่สากลและตอนนี้นะคะเดียอยู่ที่สำนักการสังคีตกรมศิลปากรกลุ่มดุริยางค์ไทยสถานที่ที่ผูกพันกับเสียงดนตรีไทยมาอย่างยาวนานค่ะวันนี้เลยอยากชวนทุกคนมาฟังเรื่องราวของรากเสียงแห่งสยามผ่านทั้งครูแล้วก็ศิลปินทั้ง3ท่านค่ะผู้ซึ่งอยู่กับดนตรีไทยในระบบราชสำนักมาอย่างยาวนานค่ะครูผู้เป็นทั้งผู้ดูแลเป็นศิลปินแล้วก็เป็นผู้บรรเลงเพลงจริงด้วยค่ะเสียงดนตรีไทยที่เราได้ยินในพระราชพิธีในงานสำคัญของบ้านเมืองหรือบนเวทีโรงละครแห่งชาติแบบนี้ไม่ใช่แค่เสียงประกอบพิธีการแต่คือเสียงที่สืบทอดต่อกันมาผ่านครูดนตรีหลายรุ่นหลายสำนักในอดีตที่นี่จึงไม่ใช่แค่สถานที่ทำงานของนักดนตรีหลวงแต่เป็นหนึ่งในศูนย์กลางสำคัญของดนตรีไทยในระบบราชสำนักที่มีหน้าที่ทั้งบรรเลงในพิธีสำคัญของแผ่นดินฝึกศิลปินรุ่นใหม่ถ่ายทอดเพลงและแบบแผนการบรรเลงรวมถึงดูแลองค์ความรู้ทางดนตรีไทยให้คงอยู่ต่อไปเสียงเหล่านี้จึงไม่ใช่แค่สิ่งที่เราได้ยินแต่เป็นรากของเสียงไทยที่แทรกอยู่ในชีวิตของเราแม้หลายครั้งเราอาจไม่เคยรู้เลยว่ามันเดินทางมาอย่างไรและเรื่องราวของเสียงเหล่านี้คือสิ่งที่เราจะชวนทุกคนไปฟังกันในตอนรากเสียงแห่งสยามและวันนี้นะคะเดียมีความยินดีอย่างยิ่งค่ะที่ได้มานั่งพูดคุยกับแขกรับเชิญทั้ง3ท่านซึ่งล้วนเป็นผู้ที่ทำงานค่ะอยู่กับดนตรีไทยในระบบสำนักการสังคีตกรมศิลปากรในบทบาทที่แตกต่างกันสวัสดีทั้ง3ท่านค่ะสวัสดีค่ะขออนุญาตแนะนำตัวทีละท่านเลยนะคะท่านแรกค่ะครูปี๊บคงลายทองศิลปินแห่งชาติสาขาดนตรีไทยครูดนตรีไทยที่มีประสบการณ์แบบยาวนานมากๆ และมีบทบาทสำคัญในการถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับคนรุ่นต่อๆมาด้วยนะคะส่วนท่านที่2นะคะครูสุชีพเพชรคล้ายค่ะครูเป็นผู้อำนวยการกลุ่มดุริยางค์ไทยผู้ดูแลและขับเคลื่อนการทำงานของกลุ่มดุริยางค์ไทยสำนักการสังคีตกรมศิลปากรในปัจจุบันค่ะและท่านที่3นะคะครูเลอเกียรติมหาวินิจฉัยมนตรีนะคะครูเป็นดุริยางคศิลปินทักษะพิเศษค่ะตัวแทนของศิลปินผู้ปฏิบัติงานบนเวทีที่นำความรู้จากครูและจากระบบนี้ไปถ่ายทอดสู่ผู้ชมผ่านการแสดงจริงนั่นเองค่ะเราจะเริ่มพูดคุยอยากชวนทุกท่านค่ะย้อนกลับไปดูที่มาของหน่วยงานดนตรีไทยในสำนักการสังคีตกรมศิลปากรกันนะคะขออนุญาตเริ่มต้นที่ครูสุชีพนะคะครับครูขาถ้าเกิดว่าให้ครูเล่าภาพรวมแบบเข้าใจง่ายๆเลยค่ะว่าตั้งแต่ยุคที่เป็นกรมมหรสพจนถึงโครงสร้างปัจจุบันของกลุ่มดุริยางค์ไทยเนี่ยแล้วก็สำนักการสังคีตเป็นยังไงบ้างคะกรมมหรสพเนี่ยฮะน่าจะมาตั้งแต่ยุคสมัยรัชกาลที่6ค่ะซึ่งเป็นหน่วยงานของทางราชการ
ที่รวบรวมเอาศิลปิน ไม่ว่าจะเป็นดนตรีไทยโขนละครมาอยู่ด้วยกันนะครับ แล้วก็จะมามีการเปลี่ยนแปลงมาเป็นกรมศิลปากรน่าจะหลังพศ 2475 หลังการเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับเป็นกรมศิลปากรในปัจจุบัน ซึ่งหน่วยงานของกรมศิลปากรเนี่ยประกอบไปด้วยหน่วยงานเกี่ยวกับศิลปะของไทยหลายๆอย่างเช่นสำนักช่าง10 หมู่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติหลายๆหน่วยงานจะอยู่ในกรมศิลปากร แต่ในส่วนของเราเนี่ยก็คือสำนักการสังคีตเนี่ยจะเกี่ยวกับดนตรีไทยโขนละครนะครับดนตรีสากลด้วยนะครับจะอยู่ในนี้นะครับ ก็จะมีหน้าที่เหมือนกับว่าเป็นนักดนตรีหรือเป็นศิลปินของชาติ ซึ่งงานส่วนใหญ่ก็เกี่ยวข้องกับรัฐสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับพระราชพิธีต่างๆซึ่งเราจะต้องถวายงานให้กับพระมหากษัตริย์นะครับแล้วก็พระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆพระองค์นะครับแล้วก็ส่วนของเผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรมของชาตินะครับก็จะอยู่กับเรานะครับทางด้านดนตรีไทยดนตรีสากลโขนและละครจะอยู่ที่เราซึ่งจะเป็นหน่วยงานที่มีประวัติความเป็นมายาวนานมาก ซึ่งจะรวบรวมเอาศิลปินระดับหัวกะทิระดับครูบาอาจารย์มารวมอยู่ด้วยกันอะไรคือเหตุผลสำคัญคะที่ทำให้มีการนำทั้งครูแล้วก็นักดนตรีจากหลายวังหลายสำนักเข้ามาทำงานร่วมกันในระบบของสำนักการสังคีตกรมศิลปากรคะคำว่าไทยของประเทศไทยเรามีวัฒนธรรมของเราเองนะครับเราไม่ได้เอาวัฒนธรรมของใครมาเป็นของเราเพราะฉะนั้นศิลปะและวัฒนธรรมของเราเนี่ยมันก็คือความเป็นไทยของเราประเทศใดที่มีศิลปะวัฒนธรรมเองประเทศนั้นจะเป็นมีคำว่าความเป็นไทยสูงมากนี่ก็ขอเสริมนิดนึงนะครับก็คือว่าอีกด้านหนึ่งที่ว่าสำนักการสังคีตกรมศิลปากรเนี่ยมีเป็นการจะมีการรวบรวมนักดนตรีหรือศิลปินระดับประเทศหรือว่าระดับหัวกะทิเข้ามาเนี่ยมันเป็นความต่อเนื่องมาตั้งแต่ยุคกรมมหรสพซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยยุคกรมมหรสพเนี่ยฮะก็จะมีเขาเรียกว่าโขนหลวงวงดนตรีหลวงหรือในสมัยนั้นประมาณรัชกาลที่5รัชกาลที่6เนี่ยเจ้าแต่ละวังก็การสะสมนักดนตรีหรือโขนละครถือเป็นบารมีอย่างหนึ่งนะฮะของแต่ละวังมันเป็นเครื่องมือโชว์อำนาจทางการเมืองของแต่ละวังนิดนึงนะฮะเพราะนั้นเนี่ยสมัยนั้นก่อนที่จะเกิดกรมศิลปากรเกิดขึ้นเนี่ยก็เป็นลักษณะของกลุ่มก้อนเยอะแยะไปหมดนะฮะวังนู้นวังนี้แล้วก็ของหลวงด้วยแต่พอเกิดหลังการเปลี่ยนแปลงการปกครองแล้วนะฮะพอเกิดกรมศิลปากรแล้วก็ผู้บริหารในยุคนี้ยุคต่อมาเนี่ยก็เกิดมีความคิดในเรื่องของการที่จะรวบรวมศิลปินแต่ละสำนักของวังนั้นวังนี้เข้ามาอยู่ด้วยกันครับรวมอยู่ด้วยกันก็เท่ากับว่าหน่วยงานนี้เป็นหน่วยงานที่เป็นศูนย์รวมของนักดนตรีระดับชาตินะฮะแล้วก็ระดับฝีมือชั้นยอดเยี่ยมถือว่าที่สุดนะฮะเป็นส่วนกลางเป็นอยู่ทำงานเนี่ยก็คือเป็นตัวแทนในนามของรัฐบาลด้วยนะครับทีนี้ไม่แน่ใจว่าอย่างในฝั่งของดนตรีเขาจะเรียกว่าสำนวนไหมคะหรือว่าทางเพราะว่าการที่แต่ละสำนักเนี่ยมีทางหรือว่าสำนวนของตัวเองพออยู่ร่วมกันแบบนี้เนี่ยมีการจัดการหรือมีการปรับเพื่อให้สามารถบรรเลงร่วมกันได้ยังไงอะคะมีครับก็โดยส่วนใหญ่เราเอาง่ายๆว่าแต่ละคนมีบ้านนะครับมีบ้านคนนี้ก็มีบ้านของตัวเองมีบ้านของตัวเองคนนี้ก็มีบ้านของตัวเองงั้นเวลาคนเก่งๆมารวมอยู่ด้วยกันเนี่ยก็มักจะเกิดความขัดแย้งในเรื่องของทางเพลงทำนองเพลงแต่ก็จะมีผู้ใหญ่เนี่ยคอยตัดสินให้ว่าเอามาอยู่ที่ตรงกลางนะสมมุติว่าบ้านนี้เพลงทางเพลงของบ้านนี้บ้านที่1บ้านที่2บ้านที่3ถ้าจะมาอยู่กรมศิลป์แล้วเนี่ยให้รวมเอาอยู่ที่กรมศิลปากรเป็นทางกลางที่สุดเป็นทางที่เป็นมาตรฐานที่สุดโดยมีการชำระทางเพลงแล้วก็ย้อนไปนะครับว่ายุค
อ่า จะมีอยู่ยุคหนึ่งที่มีการประชุมคุณครูศิลปินต่างๆนะฮะที่มาให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องทางการบรรเลงนะครับก็จะแจกว่าคือเป็นการบันทึกโน้ตเป็นหลักฐานเก็บไว้นะฮะอย่างคุณครูคุณพ่อของคุณครูปี๊บนะฮะก็คือครูเทียบพงษ์ลายทองเนี่ย ต้องบอกทางปี ให้ทางปี ครับ แล้วก็มีการจดบันทึกเป็นโน้ตสากล ครับ แล้วก็ยังมีพระเพลงไพเราะ เพลงไพเราะ อย่างเงี้ยฮะให้ทางระนาด ครับ ซึ่งแต่ละคนเนี่ยมาจากต่างสำนักต่างอะไรกัน แต่ว่าพอทำให้ข้อมูลทางด้านเพลงเดียวกันก็จริง แต่ทางการบรรเลงก็จะหลากหลาย แต่ก็จะมีการประชุมรวมกันว่าจะหาความเป็นกลางอะไรให้บรรเลงด้วยกันได้ โดยที่มันไม่ขัดแย้งกันนะครับมันก็เท่ากับว่าเป็นการบรรเลงของในนามของส่วนกลางโดยแท้จริง ทีนี้จากประสบการณ์ของครูทุกท่านนะคะที่อยู่กับดนตรีไทยมานานมากๆเลยนะคะ ครูมองความสัมพันธ์ระหว่างบ้านวัดวังกับดนตรีไทยยังไงบ้างคะเพราะรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่แยกออกจากกันได้ยากมากๆเลยค่ะ พอเข้ามาอยู่ในวิทยาลัยนาฏศิลป์ก็ดี ค่ะ กรมศิลปากรก็ดี ตรงนั้นมันก็จะทำให้เห็นว่าคนนี้เป็นคนปีนะ คนนี้เป็นคนระนาด คนนี้เป็นคนทุ่มคนคล้อง คนเครื่องหนัง แล้วเขาก็จะจัดแจงกัน แล้วก็ต้องกระทั่งมาอยู่ตรงนี้ ตรงวิทยาลัยนาฏศิลป์ก็ดี ค่ะ หรือที่กรมศิลปากรก็ดี ทุกคนก็จะต้องปรับทำนองเพลงให้เข้ากันหมดครับ แม้กระทั่งในพระราชพิธีสำคัญต่างๆเนี่ยวงเราจะต้องไปบรรเลงทุกครั้ง ขอเสริมเรื่องคำว่าบ้านวัดวังอีกนิดนึงนะครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ยบอกเกิดแห่งสำนักการสังคีตกรมศิลปากรเนี่ยฮะมันก็ จะมาจาก3ที่3แหล่งนะครับ ค่ะ ทั้งบ้านคือบ้านดนตรีที่คุณครูท่านตั้งสำนักดนตรีเองนะฮะเช่นบ้านพาทยโกศลหรือวัด ครูหลวงประดิษฐ์นะ บ้านครูหลวงประดิษฐ์ บ้านบาทอย่างเงี้ยบ้านบาทก็ บ้านครูหลวงประดิษฐ์ไพ ของ เราะ ครูหลวงประดิษฐ์ไพเราะ บ้าน นะฮะ ขมิ้น บ้านข ก็ มิ้น ของคุณครูพยาประสานดุริยศาสตร์ อันนี้คือบ้านนะครับ ค่ะ เพราะวัดเนี่ยก็อาจจะเป็นกลุ่มนักดนตรีที่ทำงานให้กับมีสำนักที่เป็นวัดโดยเฉพาะอย่างเช่น วัดน้อยนางหงส์ ครับ ในสมัยก่อนนะฮะ ค่ะ ก็เป็น ครับ เป็นแหล่งที่คุณค รว รู มนักดนตรี ที่ ที่นั่น มีความสัมพันธ์กับทางวังนั่นแหละก็คือท่านพญาประสานดุริยศัพท์อดีตเจ้ากรมมหรสพเนี่ยแหละก็ท่านก็มาจากวังอีก ค่ะ นะฮะก็ถ่ายทอดความรู้ เพราะฉะนั้นคำว่าบ้านวัดวังเนี่ยมันก็หนีไม่พ้นมันมีความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันนะฮะวังมาถ่ายทอดวัดพอวังตัวนักดนตรีเมื่ออาวุโสมากขึ้นมีบารมีมากขึ้น ก็ตั้งสำนักที่บ้าน ค่ะ นะฮะทีนี้สามบ้านวัดวังเนี่ยมันก็เป็นบ่อกเกิดที่มารวบรวมนักดนตรีเนี่ยแหละฮะ ค่ะ มาอยู่ในสำนักการสังคีตนี่ และอีกในหนึ่งเนี่ยวัดเนี่ยเป็นเวทีให้ฝึกฝีมือ ประลองฝีมือ ด้วย นะครับ แทนที่จะเราฝึกอยู่ที่บ้าน หัดอยู่ที่บ้านบรรเลงอยู่ที่บ้าน ให้บรรเลงที่วัด ก็ไม่ได้มีประสบการณ์เท่าไหร่มาก ค่ะ แต่วัดเนี่ยจะมีงานให้วงปีพาทย์เนี่ยได้ไปบรรเลง นักดนตรีก็จะได้ไปฝึกที่วัดเนี่ยหาประสบการณ์ ค่ะ พอมีการเรียนรู้มากขึ้น ครูผู้ใหญ่เห็นว่าบุคคลคนนี้มีฝีมือ เหมาะสมที่จะเข้าวังได้ ก็นำมาฝาก ค่ะ นะครับ นี่ก็เลยโยงกันว่าบ้านวัดและวัง ครับ เพราะฉะนั้นพอเราเกิดสำนักการสังคีต กลุ่มดุริยางค์ไทยอะไรเกิดขึ้นเนี่ยมันก็เท่ากับว่าการนำบ้านจากนักดนตรีจากบ้านวัดวังมารวมกัน รวมกัน แล้วบรรเลงในนามของหน่วยงานราชการ ครับ ที่ปรากฏอยู่จนทุกวันนี้ ค่ะ นะฮะเพราะฉะนั้นสรุปก็คือว่านักดนตรีที่เป็นข้าราชการอยู่ที่นี่นะฮะก็มีความสืบทอดกันมาจาก3สถาบันหลักนี่แหละ เป็นรุ่นๆเลย บ้านวัดวังนี่แหละ คือดนตรีไทยนะครับกับชีวิตของผู้คนเนี่ยมันก็เกี่ยวเนื่องกันนะครับดังนั้นถ้าเราเริ่มกันที่บ้านนะครับวิถีของไทยเนี่ยครับการคลอดบุตรอะไรต่างๆ ก็มีดนตรีเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับตั้งแต่เป็นวิถีแบบพื้นบ้านนั้นเมื่อคุณแม่นะครับได้คลอดทารกออกมาแล้วนะครับการเลี้ยงดูมันก็เป็นแบบโบราณแบบชาวบ้านนะครับนั้นก็ต้องมีการตัดสายสะดือมีแม่ซื้ออะไรต่างๆเข้ามานะฮะเอาเด็กลงใส่กระด้งมาล่อนอะไรต่างๆซึ่งอันนี้ก็เป็นบทลักษณะก็เป็นบทคำร้องบทกลอนนะจากนั้น
คุณแม่เลี้ยงดูลูกนะครับก็มีการให้นมก็นมจากเต้านะฮะในขณะเดียวกันก็มีการขับกล่อมนะฮะนั้นก็เพลงต่างๆเนี่ยวัดโบสถ์อะไรต่างๆเนี่ยเพลงกล่อมเด็กมันก็เริ่มขึ้นมานะครับพอเด็กโตขึ้นมาหน่อยหนึ่งอันนี้ก็ตามวิถีแบบโบราณเด็กไทยนี่ก็จะมีไว้จุกไว้แกละใช่ไหมมีไว้จุกไว้แกละนะครับพวกเด็กผู้หญิงอาจจะไว้จุกแต่พวกผู้ชายก็อาจจะไว้แกะไว้เปียก็แล้วแต่นะครับตามดีกรีของความสนุกของเด็กนะครับซึ่งพอถึงเข้าวัยก็คือกดผมไฟนะครับถ้าพิธีหลวงก็คือพิธีโสกันแต่เด็กไทยก็คือประมาณ9 ขวบนะฮะก็มีการตัดจุกนะครับดนตรีก็เข้ามาเกี่ยวข้องอีกนะครับฉะนั้นเพลงเด็กๆนะครับเริ่มจากเพลงกล่อมใช่ไหมก็มาเพลงเด็กๆฉะนั้นต่างๆนี่ครับก็ดนตรีก็เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับเด็กกิจกรรมเล่นต่างๆนี่พอโตขึ้นมานะครับก็เข้ามาพิธีอุปสมบทนะครับจากโกนจุกแล้วพอบรรลุนิติภาวะก็จะมีอุปสมบทนะดนตรีก็จะมาเกี่ยวข้องแต่ก่อนที่จะอุปสมบทนั้นตอนนั้นก็เริ่มวัยจะหาคู่นะเริ่มจะหาคู่ครองนั้นชาวบ้านเขาก็สนุกกันมีเทศกาลต่างๆก็มีขับร้องฟ้อนรำเล่นนะฮะอย่างนี้หน้าสงกรานต์ก็จะมาเกี่ยวข้องก็จะมีเพลงต่างๆเกี่ยวกับสงกรานต์นะหน้าน้ำก็มีเพลงเรือนะครับหน้าเกี่ยวข้าวก็มีเพลงเกี่ยวข้าวเพลงชักฟางสงกระดานอะไรต่างๆซึ่งอันนี้ก็คือเรื่องของบ้านนะที่เกี่ยวข้องนี่จากบ้านก็มาสู่วัดนะจากบ้านมาสู่วัดวัดเนี่ยก็เป็นศูนย์รวมของจิตใจของผู้คนนะครับแต่ว่าที่นี่เรามาพูดกันในมองของดนตรีกับศาสนานะครับซึ่งถ้าศาสนาอื่นนะครับดนตรีเขามาเต็มที่นะครับแต่พอมาทั้งศาสนาพุทธนะครับศาสนาพุทธหินยานก็มาเข้มขลังกับดนตรีแต่ถ้าทางมหายานพระจีนก็ต้องมีเคาะไม้นะเคาะไม้มีเคาะระฆังถ้าอย่างวัชรยานของทิเบตนั่นดนตรีพระเป่าแตรอะไรต่างๆดนตรีเต็มแต่ทางพุทธมหายานหินยานอย่างบ้านเราดนตรีไม่เกี่ยวข้องมีศีลอยู่ข้อนึงครับศีลข้อ 7นัจจะคีตะวาทิตะวิสูกทัศนามาราคันทวิเลปนะทาดนะบันดานะคนที่รับอุโบสถศีลจะขับร้องฟ้อนรำดนตรีปะพร่ำเครื่องล่ำของหอมไม่ได้อันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับแต่ว่าชาวบ้านนี่เบญจศีลศีล 5ไม่ได้ห้ามเกี่ยวกับดนตรีอะไรนั้นและดนตรีก็ไม่ใช่ว่าเล่นดนตรีแล้วทำให้จิตใจมันฟุ้งซ่านดนตรีที่เล่นแล้วทำให้จิตใจเป็นสมาธิก็มีมาในสังคมนะครับชาวพุทธนะครับเวลาที่ผมสอนนิสิตนะครับก็เขาก็มีการทำบุญงานทำบุญก็คือเรื่องของงานมงคลนะฮะก็มีดนตรีเข้าไปเกี่ยวข้องกับงานมงคลแต่ในขณะเดียวกันมีงานตรงข้ามก็คืออวมงคลนะครับในงานมงคลนี่ขนบไทยที่เป็นแบบแผนของภาคกลางนะครับก็คือจะงานมงคลจะต้องมี2 วันวันแรกก็คือมีการวันศุกร์ดิบนะครับนั้นวันศุกร์ดิบนี่ก็จะมีนิมนต์พระมาสวดพระพุทธมนต์สวดก็เรียกว่าสวดมนต์เย็นนะครับแล้วก็มีการทำกับข้าวอาหารอะไรต่างๆนะเป็นวันศุกร์ดิบที่เขามีสตังค์เขาก็เชิญวงดนตรีมาบรรเลงนะวงดนตรีที่มาบรรเลงในงานมงคลก็คือวงปีพาทย์ทางวงดนตรีก็มีการผูกเพลงนะครับผูกเพลงเขาเรียกเพลงเรื่องนะครับผูกเพลงนะครับก็คือเพลงเรื่องโหมโรงเย็นก่อนที่พระจะมาสวดเนี่ยครับก่อนที่พระจะมาเนี่ยครับปีพาทย์ตั้งวงเสร็จแล้วก็ทำเพลงเขาเรียกเพลงชุดโหมโรงเย็นซึ่งในเพลงชุดโหมโรงเย็นนี่คือยังไงนะครับก็จะเริ่มกันตั้งแต่เพลงสาธุการนะเสร็จแล้วก็มีพวกเพลงตระพวกเพลงเสมอเพลงเข้าม่านเพลงเหาะเพลงอะไรต่างๆความหมายคืออะไรครับซึ่งอันนี้ท่านอาจารย์มนตรีตราโมทก็เคยให้ความรู้กับนิสิตนะครับว่าในเพลงชุดโหมโรงเย็นนี่ครับอันดับแรกก็คือสาธุการก็คือบูชาพระพุทธเจ้าจากนั้นพวกเพลงตระนี่ก็เป็นการอัญเชิญนะครับอัญเชิญเทวดานะครับ
พออัญเชิญเทวดาเทวดารับเชิญเสร็จ เทวดาก็เข้าห้องแต่งตัวนะครับก็คือมีเพลงเข้าม่านนะมีการจัดขบวนของเทวดาและมีการเสมอมีอะไรต่างๆแล้วก็มีเพลงเหาะนะครับหรือเพลงกลมก็แล้วแต่เทวดามาจากสวรรค์และเทวดาก็มาเข้าในพิธีก็มีการอวยชัยให้พรประสิทธิ์ประสาทพรให้เป็นมงคลนั่นก็คือเริ่มโดยโหมโรงเย็นพอสุดเสร็จแล้ววันรุ่งขึ้นครับพระจะต้องมาอีกครั้งหนึ่งก็คือมาสวดมนต์และก็ฉันเช้าปีพาทย์ก็อยู่ที่ในงานก็มีโหมโรงเช้าซึ่งก็เป็นการเชิญเทวดาอีกรอบนึงแต่ว่าเชิญแบบย่อหน่อยนะครับนั้นเพลงสั้นหน่อยก็มีเป็น5เพลงนั้นก็ดนตรีกับศาสนาก็มาเกี่ยวข้องทีนี้พอมาเข้ามาสู่อีกประการหนึ่งก็คือวังนะครับวังนี่เราก็คงจะรู้ว่าพระเจ้าแผ่นดินของไทยเนี่ยครับถือว่าเป็นพระนารายณ์อวตารนะครับนะอย่างตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยานะครับนะพระนารายณ์อวตารมาเป็นอะไรเป็นพระรามใช่ไหมมีกรุงศรีอยุธยาก็ในเรื่องรามเกียรติ์นะครับย้อนไปถึงกรุงสุโขทัยก็พ่อขุนรามคำแหงนะครับก็รามเข้ามาเกี่ยวข้องนะฮะฉะนั้นในพิธีของพราหมณ์เนี่ยครับในของอินเดียดนตรีการขับร้องฟ้อนรำดนตรีนั่นเป็นเครื่องประโคมจนถึงมาเป็นที่มาที่ไปของนาฏศิลป์นะเป็นศิวะนาฏราชอะไรต่างๆและเทวดาของศาสนาพราหมณ์ครับพระอิศวรก็เป็นนักดนตรีนะครับพระอิศวรก็เป็นนักดนตรีพระนารายณ์ครับอวตารมาเป็นพระกฤษณะก็เป็นนักดนตรีนะครับชายาของพระพรหมนะก็เป็นนักดนตรีหลายฝ่ายเป็นนักดนตรีกันทั้งนั้นฉะนั้นในพิธีกรรมต่างๆของทางวังเนี่ยครับก็จะมีดนตรีเข้ามาเกี่ยวข้องนั้นย้อนไปตั้งแต่ประสูตินะหลายท่านก็คงจะพูดกันอยู่แล้วครับผมอาจจะไปพูดซ้ำกับเขาก็ต้องขออภัยนะครับตั้งแต่ประสูตินะครับถ้าประสูติเป็นพระโอรสนะครับก็จะมีวงปีพาทย์บรรเลงแต่ถ้าประสูติออกมาเป็นพระธิดาก็จะเป็นวงโหรีบรรเลงนะฮะซึ่งเหล่านี้ก็มีการเกี่ยวข้องนะครับมีพิธีกรรมการขึ้นพระอู่อะไรต่างๆก็ดนตรีเข้าประกอบทั้งนั้นพระมหากษัตริย์จะทำพิธีการใดๆต่างๆนี่ครับก็จะมามีดนตรีเป็นเรื่องประกอบตรงนี้นะครับดนตรีบ้านวัดวังนะก็มีส่วนผูกพันกันครูบอกว่าหลายสำนักได้มีการมาทำงานอยู่ร่วมกันแบบนี้ค่ะส่งผลยังไงกับวิธีสอนไหมคะวิธีสอนหรือว่าแนวทางในการที่จะถ่ายทอดต่อไปอย่างเงี้ยค่ะของเราก็เปิดวิทยาลัยนาฏศิลป์เกิดขึ้นค่ะพอวิทยาลัยนาฏศิลป์เกิดขึ้นครูที่สอนดนตรีบางท่านก็มาจากที่สำนักการสังคีตด้วยมาช่วยถ่ายทอดให้อย่าเป็นปีก็ดีเป็นระนาดก็ดีเป็นคล้องก็ดีเป็นเครื่องหนังก็ดีนะฮะแล้วก็พอวิทยาลัยนาฏศิลป์จากนี้เรียนจบแล้วก็สามารถที่จะไปสอบบรรจุที่สำนักการสังคีตได้ครับก็เป็นสถานที่รองรับในการทำงานของกลุ่มคนที่เรียนที่วิทยาลัยนาฏศิลป์ในสมัยก่อนนะฮะแต่ในปัจจุบันเนี่ยสถานศึกษาต่างๆที่มีวิชาเอกเกี่ยวกับดนตรีไทยเนี่ยก็มีทั่วประเทศแล้วแต่จริงๆก็ไม่พ้นหรอกครับว่าครูบาอาจารย์ส่วนใหญ่เหมือนกันก็เป็นครูบาอาจารย์ที่จบจากวิทยาลัยนาฏศิลป์นี่แหละที่เป็นผู้ใหญ่แล้วเนี่ยก็มาถ่ายทอดความรู้ให้กับสถาบันการศึกษาทางด้านดนตรีทั่วประเทศเช่นกันครับแล้วก็วันที่ครูทั้ง3ท่านค่ะที่ได้เข้ามาอยู่ในหน่วยงานแบบนี้ค่ะซึ่งแน่นอนว่าก่อนหน้านี้ก็อาจจะมีทั้งครูแล้วก็อาจจะมีทั้งระบบที่เป็นการฝึกแล้วก็รูปแบบการทำงานที่ชัดเจนมากๆความรู้สึกของครูทั้ง3ท่านในฐานะที่เป็นคนเล่นตอนนั้นเป็นยังไงบ้างคะก็ดีใจด้วยครับเพราะว่าวิทยาลัยนาฏศิลป์เนี่ยนอกจากจะผลิตนักดนตรีเองก็ดีโขนละครก็ดีครับมันก็เป็นแหล่งที่หลายๆโรงเรียนเมื่อจบจากชั้นหนึ่งแล้วเนี่ยอาจจะมาสอบเข้าที่นี่พอสอบได้ไม่ว่าจะเป็นโขนละครหรือเป็นดนตรีเมื่อเขาจบจากนั่นเขาก็อาจจะมาบรรจุอยู่ที่นี่ก็ได้ครับสำนักการสังคีตนะครับ
ก็กรรมการพวกนี้ครับก็ช่วยดูแลด้วยบางทีก็เด็กมาสอนมาขออะไรเนี่ยครูอ้ำมั่งครูนี่มั่ง ค่ะ ก็เราก็บางทีเราก็สอนให้อะไรให้ครับ ค่ะ แล้วครูสุชีพล่ะคะ เหมือนกันแหละครับ มีความภูมิใจ ค่ะ ภูมิใจเป็นอย่างมากนะครับ ที่เราได้รักษานะครับศิลปะและวัฒนธรรมของไทยนะครับให้คงอยู่ในปัจจุบันแล้วก็อนาคตนะครับและทีนี้ว่าเป็นโอกาสที่ดีของผมที่ว่าได้สามารถถวายงานให้กับสถาบันกษัตริย์ ให้กับหน่วยงานรัฐพิธีราชพิธีต่างๆเนี่ยคนธรรมดาทั่วไปนะไม่สามารถเข้าไปในพระราชวังได้ แต่ละคนธรรมดาอย่างเราเนี่ยทำไมได้เข้าไปได้ อย่างพระที่นั่งต่างๆเนี่ยนะครับในวันพิเศษ พวกเราจะได้เข้าไปถวายงาน พระที่นั่งอมรินทร์พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทนะครับหลายๆที่นะครับซึ่งปกติจะไม่มีให้คนนอกได้เดินเข้าไปได้เลย แต่พวกเราสามารถเข้าไปนั่งและบรรเลงดนตรีไทยถวายท่านนะครับรู้สึกภูมิใจมากๆ อีกในแง่หนึ่งนะครับก็คือเป็นเรื่องของการที่เราเป็นแหล่งรวบรวมนักดนตรีที่มีฝีมือใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราได้มีโอกาสแสดงหรือบรรเลงในงานรัฐพิธี หรือพระราชพิธี หรืองานเผยแพร่อะไรต่างๆมันก็เป็นความภูมิใจของพวกเราเรื่องของเราเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เรื่องของประเทศไทยนะฮะว่าเป็นหน้าเป็นตาให้กับชาติบ้านเมืองเรานะฮะเพราะนั้นเนี่ยเรื่องคุณภาพการบรรเลงอะไรมันเป็นเรื่องของที่จะต้องตามมาอย่างยิ่งนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องการฝึกซ้อมเรื่องอะไรของเราเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเข้มงวดนิดนึงนะค เข้ รับ มงวดครับ อย่างเช่นว่าถ้าระบบการทำงานของพวกเรานะครับเราก็จะถ้าเป็นงานรัฐพิธีหรือพระราชพิธีเนี่ยเขาจะมีหนังสือประสานมาว่าเดี๋ยวทางรัฐบาลเนี่ยจะมีพิธีแบบนี้เราต้องให้ขอวงดนตรีเนี่ยไปเล่นให้กับพิธีนี้นะฮะหรือในงานพระราชพิธีอะไรต่างๆทางสำนักพระราชวังเนี่ยเราจะเขาจะติดต่อมา จะมีหมายมาให้ จะมีหมาย จัดวงไปบรรเลง จัดวงมาบรรเลง ครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันต้องเป็นการประสานงานคุยกันระหว่างข้อมูลที่ทางสมมติสำนักพระราชวังเขามีว่าถ้าพิธีแบบนี้เขาต้องมีอะไรบ้าง ใช้เพลงอะไรพิธีอะไรต้องใช้เพลงอะไร ฮะ ครับมี แล้วเราก็ต้องมีความรู้ที่เรามาตรวจเช็คกันด้วยว่ามีส่วนตรงกันหรือไม่ตรงกันหรืออะไรไงก็ประสานกันนะครับเพื่อความถูกต้องตามแบบแผนประเพณีที่สืบกันมาครับเพราะนั้นก็ถือว่าเป็นหน้าที่สำคัญที่เราจะ รับสนอง ปล่อยปละละเลยเรื่องรายละเอียด ไม่ได้ เล็กๆน้อยๆก็ไม่จะเป็น ไม่ควร ไม่ ควร บแล้วก็ ปล่อย จะไม่เกิดขึ้นในหน่วยงานของเราครับ ขออนุญาตยกตัวอย่างอันหนึงเห็นภาพอันนั้นไหมครับ ค่ะ นั่นกฐินทางชลมาศครับ ค่ะ ทางเรือ คราวนี้เจ้าหน้าที่ของกรมศิลปากรก็จะต้องจัดพิพาทไปบรรเลงที่วัดอรุณหนึ่งวง ค่ะ มีระนาดมีทุ้มมีคล้อง มีปี่มีตะโพน ค่ะ คอยรับเรือกระบวนพระยุหญาตราทางชลมาศส่วนในกระบวนเรือเนี่ยเราก็จะมีวงปิชวากองแขก อยู่สองลำใช่ไหมอ้ำ ใช่ครับ ครับ กองนอกกองใน นะครับ ใช่ไหม แตงโมอีเหลือง แตงโมอีเหลือง ครับ เออ เรือแตงโมกับเรืออีเหลืองเป็นชื่อเรือนะ ก็ ครับ ถือว่าเป็น ครับ เป็นหนึ่งในพิธีสำคัญ สำคัญ ที่ ครับ ต้องเป็นข้าราชการจากกรมศิลปากรเท่านั้น ที่จะมีหน้าที่บรรเลงโดยตรงนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องแบบแผนเรื่องการฝึกซ้อมนะฮะก็จะต้องแล้วก็จะต้องมีครูผู้ใหญ่ในการ ควบคุมด้วย ผมแนะนำ ควบคุมคุณภาพ อย่างเช่นงานพระราชพิธีพยุหญาตราทางชลมารเนี่ยที่ในหลวงเสด็จไปถวายผ้าพระกฐินเนี่ยครับก็ที่เมื่อกี้ที่คุณครูปี๊บเล่าให้ฟังว่ามีวงปีชวากองแขกหรืออะไรไง ก็ต้องผ่านการดูแลของคุณครูปี๊บเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเรามีกิจกรรมหรืองานอะไรก็ตามอย่างเนี้ยงานพยุหญาตราทางชลมารเนี่ย ครับ คุณครูปี๊บจะต้องมาดูควบคุมดูแลการฝึกซ้อมทุกครั้ง ครับ ครับของการว่าเป่าปีหรืออะไรให้ถูกแบบแผน ครับ มีตรงไหนที่จะต้องเสริม มีตรงไหนที่ต้องปรับปรุงอะไรอย่างนี้กับข้าราชการ ถึงแม้ว่าข้าราชการเราจะมีความเชี่ยวชาญชำนาญแล้ว แต่ยังไงก็ตามเรามีคุณครูผู้ใหญ่อยู่นะฮะเพราะฉะนั้นก็
เป็นหน้าที่โดยตรงของคุณครูปี๊บที่จะช่วยดูแลทางด้านพวกนี้ด้วย ส่วนหนึ่งนะฮะในด้านของเครื่องเป่า จริงๆเรามีผู้เชี่ยวชาญทางด้านดนตรีไทยหลายท่านนะฮะ ในมุมมองของคนที่ทำงานอยู่ในระบบนี้ค่ะ เรื่องการเก็บรักษาหรือว่าอนุรักษ์เพลงโบราณ ถ่ายทอดอย่างเดียวครับ ครับ นี่ ค่ะ รุ่นพี่ถ่ายทอดให้รุ่นน้อง ครับ เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องถ่ายทอดซอ ผมถ่ายทอดเรื่องปีให้รุ่นน้องเหมือนกัน ครับ นี่ ต้องมีครูผู้เชี่ยวชาญเนี่ย ค่ะ คืออยู่ในระดับบนสุดนะ ค่ะ ฮะอย่างคุณครูปี๊บเนี่ยตอนนี้ก็ดำรงตำแหน่งผู้เชี่ยวชาญ ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับในสายงานของท่านเนี่ยท่านก็จะเป็นคนที่คอยดูแลเรื่องมาตรฐาน ค่ะ ว่าเมื่อกี้อธิบายไปแล้วนะครับ ค่ะ ว่าเป็นยังไงนี่คือความกลั่นกรองในการเฟ้นหามาตรฐานในการบรรเลงของพวกเราให้ถูกต้องตามแบบแผนประเพณีครับ เรารับการถ่ายทอดมาจากรุ่นครู ค่ะ ก็ตั้งแต่สมัยที่กรมหรสพแล้วก็มาเป็นกรมศิลปากร ช่วงแรกๆก็จะถ่ายทอดต่อเนื่องกันมา จนถึงปัจจุบัน แล้วทางผมเนี่ยอยู่ปัจจุบันก็ถ่ายทอดให้รุ่นหลังๆต่อไปอีก ครับ นะครับ ทีนี้ ซึ่งข้าราชการณปัจจุบันที่อยู่กับเรา ทุกคนก็ได้รับการถ่ายทอดอย่างนี้มาโดยลำดับอยู่แล้ว ครับ นะครับ อันนี้อีกทางหนึ่ง ค่ะ นะครับก็คือว่านอกจากเรื่องของการถ่ายทอดในแบบที่ระบบผู้อาวุโสสู่ผู้น้อยลงมานะฮะ ค่ะ แล้วก็ทางเราก็เพื่อให้หลักฐานการถ่ายทอดหรือดำรงอยู่ของแบบแผนในการบรรเลงเนี่ย ค่ะ อย่างเป็นลายลักษณ์อักษรและมีหลักฐาน ค่ะ นะฮะจึงเกิดการบันทึกโน้ตนะฮะโดยที่ใช้ความเป็นมาตรฐานสากลก็คือว่าเราเป็นการจดบันทึกด้วยโน้ตสากล เพื่อที่จะต่อยอดในการเผยแพร่ได้ แล้วก็เก็บเป็นหลักฐานที่คนที่ไม่จำเป็นต้องเป็นคนไทยนะฮะหรือเป็นต่างชาติที่เขาอยากจะศึกษานะฮะในลักษณะศิลปะวัฒนธรรมแบบแผนดนตรีไทยเนี่ยว่ามันเป็นยังไงเพราะฉะนั้นการใช้ภาษากลางเหมือนเราพูดภาษาอังกฤษเป็นภาษากลาง ค่ะ โน้ตสากลนะฮะที่พวกเราจะเรียกพวกผมบางทีเรียกโน้ตถั่วงอก โน้ตถั่วงอกเวลาบรรทัด5เส้นไงฮะ เป็นหัวเดียวครับ บรรทัด5เส้นนี่มีหัวตรงนี้แล้วก็มีหางขึ้นมาเนี่ยนะฮะเขาเรียกว่า มี โน้ต จุด ถั่ว แล้วก็ งอ มีหางมีจุดแล้วก็มีหาง แล้วก็เรียก มัน กัน เหมือนถั่ว เล่น งอก ๆโน้ตถั่วงอกนั่นแหละครับก็เป็นถูกนำมาบันทึก ค่ะ แล้วก็ผมได้เท้าความไว้ตั้งแต่ว่าสมัยที่เปลี่ยนแปลงการปกครองนะฮะก็มีการประชุมเรื่องทางบรรเลงกันใช่ไหมครับ ค่ะ นั่นก็เป็นหลักฐานหนึ่งที่เราต้องเก็บไว้ ค่ะ เก็บไว้จนถึงปัจจุบันมาให้เราศึกษาด้วย เพราะว่าบางทีเนี่ยการบรรเลงในสมัย100 กว่าปีที่แล้ว กับการบรรเลงในสมัยปัจจุบันเนี่ยบางทีมันมีกลวิธีการเล่นอะไรที่อาจจะเขาเรียกอะไรเพี้ยนไปบ้าง ค่ะ หรือว่ามันกลายเป็นแบบแผนของปัจจุบันไปบ้างเพราะฉะนั้นการที่เรามีหลักฐานอยู่อะทำให้เราสืบค้นได้ว่าต้นตอเนี่ย เป็นยังไง หลักฐานในสมัยนั้นเนี่ยเขาเล่นกันอย่างไร ค่ะ ทำให้แล้วเรามาสามารถศึกษาขยายความอะไรได้อีกเยอะนะฮะดังนั้นเนี่ยจึงมีการทำโครงการโน้ตเพลงไทยกรมศิลปากรเล่มที่ 1 ซึ่งเป็นพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ ก็ท่านก็มีรับสั่งนะฮะว่าเป็นพระราชดำริกับทางอธิบดีกรมศิลปากรสมัยนั้นนะฮะว่าอยากให้มีการบันทึกเป็นหลักฐานในส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งเพื่อทำให้ดนตรีไทยเนี่ยเป็นที่รู้จักไม่ใช่เฉพาะคนไทยเท่านั้น ค่ะ นะครับก็ก่อนที่จะเกิดหนังสือโน้ตเพลงไทยกรมศิลป์เล่มนี้ขึ้นมาเนี่ยก็มีการเผยแพร่ แต่ว่าไม่ได้รวมเล่ม ค่ะ มันจะอยู่ในวารสารชื่อวารสารศิลปากรนะฮะสมัยก่อนแม้กระทั่งปัจจุบันก็ยังมีอยู่นะครับเป็นวารสารที่ให้ความรู้เกี่ยวกับศิลปวัฒนธรรมของไทยทุกด้านนะไม่ว่าจะด้านโบราณคดี ด้านสถาปัตย์ด้านดนตรีด้านนาฏศิลป์หรือด้านวรรณกรรม จะรวมอยู่ในวารสารนี้นะฮะเป็นวารสารที่ให้ความรู้มากๆ และทุกครั้งเนี่ยก็จะมีการบันทึกเพลงเป็นโน้ตสากลเนี่ยฮะ ค่ะ
ซึ่งสมัยนั้นคือคุณครูมนตรีตราโมชศิลปินแห่งชาติเหมือนกัน ค่ะ ก็เป็นอดีตผู้อำนวยการดุริยางค์ไทยเหมือนกัน ค่ะ นะฮะท่านก็เป็นคนเขียนนะฮะก็เขียนโน้ตก็ทีนี้พอมันอยู่ในกระจัดกระจายตามวารสารต่างๆนานาพอเกิดพระราชดำริขึ้นมาปุ๊บอธิบดีกรมศิลปากรสมัยนั้นก็คุณธนิตอยู่โพนะฮะ ธนิตอยู่โพ ก็ ใช่ ให้มีการรวบรวมมากลายเป็นเล่มขึ้นมาทีนี้ก็กลายเป็นโน้ตเพลงไทยกรมศิลปากรเล่มที่1นะฮะแล้วก็จริงๆมันจะมีโครงการต่อเนื่องมาแหละแต่ว่าก็ไม่ได้ต่อนะฮะมันก็เป็นอยู่เล่มเดียวประมาณปีได้เผยแพร่ปี 2512 นะครับทีนี้มาจนถึงการสืบสารในนามสำนักการสังคีตเนี่ยก็คุณครูพัฒนีพร้อมสมบัตินะครับซึ่งเป็นมารดาของผมเอง ก็ท่านเป็นผู้อำนวยการกลุ่มวิจัยและพัฒนาการแสดงนะฮะก็ได้มีดำริว่าจะขอสืบต่อโครงการนี้นะฮะให้เกิดการรวมเล่มให้ครบสมบูรณ์แบบทุกเพลงที่ได้กระจัดกระจายอยู่ตามวารสารศิลปากรนะฮะก็เกิดเป็นโครงการขึ้นว่าเป็นจัดทำโน้ตเพลงไทยกรมศิลปากรเล่มที่2กับเล่มที่3จริงๆแล้ว2กับ3เนี่ยก็ยังไม่หมดนะฮะยังมีเหลืออีกเยอะเลยนะฮะแต่ก็ด้วยเรื่องของงบประมาณหรือเรื่องอะไรตอนนั้นมันก็ทำออกมาได้2เล่มก็รวมเป็น3เล่มแล้วก็จัดจำหน่ายเผยแพร่เป็นบ็อกเซตเลยฮะแล้วบ็อกซ์หนึ่งก็เป็น3เล่มนะครับซึ่งราคาถูกมากสมัยนั้นก็พิมพ์เผยแพร่พศ 2539 ครับซึ่งหนึ่งในทีมงานก็คือผมเองของผมเป็นคนที่พิมพ์ที่ว่าเนี่ยเราถ้าเป็นสมัยก่อนโน้ตเพลงไทยกรมศิลป์เล่มที่1เนี่ยเป็นการใช้ลายมือเขียนสวยมากๆแต่ปัจจุบันเรามีแอปพลิเคชันที่เกี่ยวกับการบันทึกโน้ตหลายโปรแกรมด้วยกันก็ทำคู่กับอาจารย์ลักษิตอิสรางกูลณอยุธยาซึ่งเป็นนักวิชาการละครดนตรีสมัยนั้นนะฮะแต่ปัจจุบันท่านเป็นผู้ทรงคุณวุฒิของกรมศิลปากรแล้วนะครับก็ทำงานร่วมกันแล้วก็ใช้โปรแกรมนี้แหละบันทึกแล้วก็จะมีคณะกรรมการที่เป็นคุณครูผู้ใหญ่นะฮะคอยตรวจสอบความถูกต้องว่าเราบันทึกมาตรงนี้เนี่ยมันมีตรงไหนผิดเพี้ยนไปจากต้นฉบับไหมเพราะเรามองจากต้นฉบับมาที่อยู่ในวารสารศิลปากรเนี่ยแล้วก็พิมพ์ออกมาแล้วก็ต้องตรวจสอบกันแล้วก็ต้องมีการประชุมกันว่าบางทีโน้ตบางตัวเนี่ยมันมีข้อน่าสงสัยว่ามันใช่หรือไม่ใช่มันอาจจะเป็นการผิดพลาดในการเขียนนะตั้งแต่สมัยนั้นก็ต้องมาประชุมกันว่าตกลงมันคืออะไรก็โดยใช้วิจารณญาณของคุณครูผู้ใหญ่ในสมัยนั้นนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะฮะของการเก็บหลักฐานนะฮะแล้วก็ทำให้พวกเราเนี่ยสามารถศึกษาได้ว่าเพลงที่บางทีเนี่ยเราเล่นในปัจจุบันอาจจะไม่เหมือนแต่ถ้าเผื่อเราต้องการเล่นในแนวอนุรักษ์จริงๆเราก็มีหลักฐานฮะแล้วก็เราเปิดโน้ตเพลงไทยกรมศิลปากรนะฮะในการศึกษาอะไรนี่ก็เป็นเรื่องหนึ่งก็ทั้งเรื่องของการอนุรักษ์และการเผยแพร่ด้วยครับชัดเจนมากๆในเรื่องของลายลักษณ์อักษรนะคะก็เลยทำให้เพลงไม่เลือนหายไปนั่นเองใช่ครับนะคะทีนี้ขออนุญาตถามครูปี๊บบ้างนะคะในฐานะที่ครูเป็นสายเลือดแท้ๆเลยค่ะของกรมศิลปากรนะคะโดยแท้คุณพ่อของคุณครูก็คือคุณครูเทียบใช่ไหมคะคุณครูเทียบคงลายทองเป็นนักดนตรีไทยที่เรียกได้ว่ามีชื่อเสียงด้านปี่และขลุ่ยถูกไหมคะครับค่ะแล้วเคยรับราชการด้วยแล้วคุณครูก็เติบโตอยู่ในรั้วของมหรสพที่กรมศิลปากรแห่งนี้ครูในฐานะที่เป็นการฝึกฝนและซึมซับมาตั้งแต่เด็กๆอย่างนี้เป็นยังไงบ้างครูเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะเรียนไม่จบหรอกครับ เยอะมากเพราะว่าแต่ละท่านนี่โอ้โหท่านเป็นระดับครูบาอาจารย์ชั้นใหญ่ทั้งนั้นเลยค่ะก็สึกดีใจด้วยเพราะว่ายังมีอย่างอ้ำพวกนี้เขาก็ช่วยกันดูแลว่าเพลงนี้นะครูอย่างนี้นะมันก็ทำให้ความถูกต้องและความชัดเจนของกรมศิลปากรมีคุณภาพมากขึ้นครับที
ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราใช้คำนี้ได้ไหมคะว่าที่นี่คือศูนย์กลางเสียงแห่งสยามเลย ได้เลยครับ ได้เลยใช่ไหมคะ น่าจะได้ พูด เดีย ได้ อ อย่าย าก งเต็ม ให้ ปากเต็มค เดียอยากให้ครูทั้ง3ท่านค่ะช่วยเล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่าในมุมของแต่ละท่านเนี่ยคำเนี้ยศูนย์กลางเสียงแห่งสยามมันมีความหมายขนาดไหนคะ ำก็จะว่าเป็นศูนย์กลางเสียงแห่งสยามเนี่ยก็กล้าที่จะรับเต็มคำเลยว่าใช่นะฮะ ค่ะ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ต้องอยู่บนพื้นฐานของว่าไม่ยึดติดด้วยนะฮะเพราะว่าจริงๆแล้วศิลปะเนี่ยมันมีความหลากหลายนะฮะเพียงแต่ว่าเราเป็นส่วนกลางของหน่วยงานราชการเป็นตัวแทนของแผ่นดินนะฮะเพราะฉะนั้นการหามาตรฐานร่วมกันที่บรรเลงทุกครั้งยังได้มาตรฐานมีคุณภาพเป็นสิ่งที่จำเป็นของพวกเรานะฮะแต่ว่าเราก็ในขณะเดียวกันจริงๆไม่ได้ว่าส่วนกลางเนี่ยเป็นเรื่องความถูกต้องเสมอไปหน่วยงานข้างนอกที่ไม่ได้เป็นในนามของรัฐบาลเนี่ยเขาก็มีเยอะฮะอย่างเช่นหน่วยงานทางดุริยางค์ของ4เหล่าทัพเนี่ยอย่างตำรวจทหารเรือทหารบกทหารอากาศมีหมดนะครับ กรมประ หรื ชา อก รมกทม หรือมีชื่อว่ากองการสังคีตของกทม ครับ ของกรุงเทพมหานครก็มี หรือมีวงดนตรีไทยของกรมประชาสัมพันธ์ก็มี ครับ ซึ่งจริงๆแล้วนะก็มีที่มาจากบ้านวัดวังเหมือนกันทั้งนั้น เหมือนกันครับ เพียงแต่ว่ากรมศิลปากรเนี่ยเป็นหน่วยงานกลางนะฮะเพราะนั้นเราถึงพูดเต็มปากเต็มคำได้ว่าเราคือเสียงของแผ่นดินจริง ครับ ๆ เพราะว่าถ้ามีงานอะไรที่จะต้องเป็นในนามของตัวแทนประเทศ หน่วยงานเราจะเป็นหน่วยงานแรกที่จะต้องรับภาระตรงนี้นะครับแล้วก็แสดงให้เห็นนะครับแล้วก็ให้ทุกคนได้ภาคภูมิใจด้วยว่านี่คือเสียงแห่งสยามจริง จริงๆ แล้วคำว่าศิลปะเนี่ยมันไม่มีคำว่าถูกหรือผิด มันถูกต้องทั้งหมดครับ อันนี้การที่กรมศิลปากรได้รับเลือกอย่างที่ครูอ้ำพูดเมื่อกี้นะครับได้รับเลือกให้เป็นตัวแทนของประเทศ ค่ะ อันนั้นอะประเทศไทยก็คือประเทศสยาม ค่ะ เพราะฉะนั้นหน่วยงานของกรมศิลปากรก็เท่ากับว่าเป็นตัวแทนของประเทศสยามอยู่แล้ว มันมีส่วนจริง ๆครับ คือตอนที่ผมมาเรียนในวิทยาลัยนาฏศิลป์เนี่ยผมไม่รู้จักเพลงอะไรทั้งนั้นเลยนะ ก็วันนั้นเป็นพิธีไหว้ครู ค่ะ ผมก็ไม่ทราบที่บนโบสถ์เนี่ยมีเพลงฟังแล้วเฮ้ยทำไมเราคนลุกวะ ก็ขึ้นมาบนโบสถ์ผู้ใหญ่ทั้งนั้นเลย ค่ะ นะฮะตอนนั้นมีครูมิตีตะโพนครูสอนตีคล้อง พ่อผมเป่าปี ค่ะ โอ้โหมันเสียงแล้วก็วิธีการบรรเลงเนี่ยมันดึงดูดว่าเป็นเพลงหน้าพาทที่สำคัญ ค่ะ โอ้โหตั้งก็ติดใจตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาแล้วว่า โอ้โห ขนาดครูผู้ใหญ่ท่านบรรเลงเพลงขนาดนี้ เราไปเห็นแล้วก็มันมีความอิ่มใจ ประทับใจ คิดว่าข้างหน้าเนี่ย พวกนี้เขาจะต้องทำต่อ ค่ะ ครับ เขาก็มีแรงผลักดันด้วย แล้วก็อยู่ด้วยกันอย่างนี้เขาก็มีอะไรก็มาปรึกษามาคุยกันครับ จะทำยังไงให้สามารถเข้าสู่คนรุ่นใหม่หรือว่าเวทีสาธารณะได้มากยิ่งขึ้นคะ มีหลายวิธีอันหนึงเนี่ยก็เกิดจากการกระจายเสียงของวิทยุต่างๆ ที่สมัยก่อนเนี่ยมีเยอะใช่ไหมอ้ำ ใช่ ครับ ครับ ผม เผยแพร่ มีหลายรายการ มีห ครั ลาย บ รายการฮะ ที่สมัยก่อนก็จะ มีเยอะ เผยแพร่ทางกรมประชาสัมพันธ์เหมือนกันนะครับ กรมประชาสัมพันธ์ เราจะ ใช่ มีเป็นรายการรายเดือนนะฮะที่ทางหน่วยงานเราเนี่ยจะต้องไปทำการบันทึกเสียงเผยแพร่แล้วจะมีไปออกรายการวิทยุในนามของกรมประชาสัมพันธ์ ครับ นะฮะหรือจะมีวิทยุจุฬาก็มีนะครับ ก็มี ก็มีการจัดเราทำรายการส่งไป ค่ะ นั่นคือสมัยก่อน ครับ แต่ว่าในสมัยปัจจุบันเนี่ยเรามีมากกว่านั้นนะครับ นี่ก็ต้องขอบคุณ ครับ โควิด -19 แพลตฟอร์มใช่ไหมคะ ใช่ฮะมันไม่รู้จะขอบคุณบนความเป็น ดีหรืออะไร อะไรก็ไม่ทราบนะครับ ก็ทำให้ว่ามันก็
เกิดผลกระทบกันทุกวงการนะฮะ ครับ แม้กระทั่งหน่วยงานศิลปวัฒนธรรมอย่างเรา เพราะว่าของเราเสี่ยงนะฮะเพราะว่าเราต้องเล่นดนตรีด้วยกันแสดงละครอะไรต้อง ใกล้ชิดกัน ชิดกัน ต้องอยู่ใกล้ชิดกันตลอดเลยครับ เพราะฉะนั้นเป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะทำกิจกรรมหรือทำการเผยแพร่หรือไปตามพิธีอะไรต่างๆ ได้อย่างเหมือนเหตุการณ์ปกติ ค่ะ นะฮะก็ทำให้เกิดเราต้องหน่วยงานเราก็ต้องสนองนโยบายของรัฐบาลด้วยที่ให้มีการ work from home และอันนั้นก็คือบอกเกิดหนึ่งที่ตอนนั้นท่านรสิทธิ์อิสลางกุลณอยุธยานะตอนนั้นท่านเป็นผอ.สำนักการสังคีตเนี่ยแหละ ค่ะ ก็ออกนโยบายว่าอ่ะในเมื่อเรามาทำงานที่นี่ไม่ได้ ทำไงอ่ะ ทำที่ กลับไปบ้าน ที่บ้านกัน แล้วให้พวกเราเนี่ยฝึกซ้อมทบทวน มีเวลาแล้วอยู่กับบ้านแล้ว ค่ะ ทบทวนอัดวิดีโอ ครับส่งงาน ส่งงาน ก็มี ยังต้องส่งอยู่ใช่ไหมคะ ใช่ครับ ครับ work from home อันนั้นเป็นเรื่องหนึ่ง ได้ดีนะ แล้วก็ทางหัวหน้าดุริยางค์ไทยผอ.ดุริยางค์ไทยในสมัยนั้นนะครับ ก็ท่านก็จะออกมาว่าอ่ะให้ทบทวนเรื่องอะไร ครับ เช่น เพลงอะไร เพลงจากการประกอบละค ละค ร รเรื่อง เรื่องอะไร อะไร เช่นรถทัศเสนอย่างเงี้ย ครับ ตอนอะไร มีเพลงอะไรบ้าง แจกบทมามัน แจกบท มีเพลงอะไรมา ครับ เรา เพลง ต้อง ที่1ที่2ที่3ที่4ที่5เนี่ยเราให้เราเล่นตามนั้น เราก็ต้องทบทวนฮะ ครับ แล้วก็ส่งเป็นวิดีโอ เป็นคลิปวิดีโอ เป็นคลิปวิดีโอ ครับ นะฮะ ที่เล่นคนเดียวเนี่ยเหรอ คนเดียว เล่นคนเดียวค ค รั รับ บแล้วก็ตรวจงานหัวหน้าก็จะตรวจงาน ค่ะ ว่าเราซ้อมจริงหรือเปล่า ค่ะ แล้วก็เพลงถูกต้องไหมอันนั้นก็เป็นบอกเกิดนะครับว่าเมื่อเกิด work from home อันนี้ตัวผมเอง ค่ะ ผมก็เกิดความคิดที่ว่าในเมื่อเราไม่สามารถเผยแพร่ได้อย่างเหมือนสมัยก่อนนะฮะก่อนที่จะเกิดโควิด -19 ขึ้นมา ก็เลยคิดเรื่องของการเผยแพร่ผ่านสื่อโซเชียลนะครับ ก็เลยปรึกษากับทางผอ.ดุริยางค์ไทยในสมัยนั้นนะครับ ว่าอยากจะทำก็คือเป็นการบรรเลงเนี่ยแหละนะฮะก็เราก็บันทึกวิดีโอนะฮะแล้วก็เล่นแล้วก็เปิดช่อง YouTube แต่เราอยู่รวมกันแล้วใช่ไหมคะตอนนี้ อยู่ครับอยู่ ค่ะ ก็โดยใช้สถานที่คือที่กลุ่มดุริยางค์ไทยเนี่ยแหละ ค่ะ เซตฉากเซตอะไรนิดนึง แล้วก็เล่นเพลงที่มีการฝึกซ้อม แล้วก็เล่นให้ได้คุณภาพนะแล้วก็ผมก็เป็นคนที่ดำริในการเปิดเพจทางFacebook Page นะฮะคือชื่อ Thai Music Division สำนักการสังคีตกรมศิลปากรนะฮะเป็นเพจที่เผยแพร่นะฮะแล้วก็ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับการงานราชการของเราทั้งหมด เวลาเราไปที่ไหนอะไรไงก็จะมีบันทึกอยู่ในเพจนี้แหละว่าเราไปทำอะไรบ้าง เพราะนั้นแต่ว่าบอกเกิดครั้งแรกกิจกรรมครั้งแรกคือการเผยแพร่ดนตรีผ่านสื่อโซเชียล ค่ะ นะฮะนอกจากเรื่องของเพจทาง Facebook เราก็เปิดช่อง YouTube ค่ะ 2 ทางนะครับมันก็เลยเป็นบอกเกิดว่าเมื่อพ้นช่วงวิกฤตโควิด -19 ไปแล้ว ก็ดีขึ้น เราก็ทำต่อเนื่องมา ครับไม่หยุด แม้กระทั่ง เราไม่หยุด ปัจจุบัน เราก็ นี้ ทำปัจจุบันนี้ก็ยังทำอย่างนั้นอยู่ ก็ยังทำอยู่ ครับเผยแพร่ให้เห็นว่าเราทำมีอะไรบ้าง กิจกรรมเรามีทำอะไรบ้าง วันนี้ทำอะไรพรุ่งนี้ทำอะไร ใช่ ครับ ครับแล้วก็บางทีเป็นเพลงพิเศษที่ข้าราชการหรือศิลปินในตรงนี้เนี่ยอยากที่จะแสดงความสามารถ ครับ หรือแสดงความคิดสร้างสรรค์ในการ แต่ที่ไม่ได้มีในพิธีใช่ไหมคะ ใช่ครับ ครับ หรือว่าเป็นให้ความรู้ก็ได้อย่าง ได้ อย่างเช่นว่ามีอยู่เอพิโซดหนึ่งที่แบบว่าแสดงเรื่องของการบรรเลงดนตรีในพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญ ซึ่งโดยปกติจะไม่มีใครมานั่งมารู้หรอกว่าใครมานั่งเล่นให้เต็ม ครับ ๆเพราะว่า มีเพลงอะไรบ้าง เพราะแต่ อย่างเงี้ยไม่มี เล่น ใครทราบ เล่นให้ นะ พ ครั ระ บ โคกินนู่นกินนี่ใช่ไหมอันนี้บรรเลงให้คนฟังแล้วล่ะว่า ครับ เราเล่นอะไรในนั้นบ้าง ครับ ก็เป็น ก็ต้อง เผยแพร่ความรู้ ครับจะต้องบรรเลงเพลงอะไรไถ3 รอบแรกเป็นเพลงอะไร ไถ 3 รอบที่ ขวา 2เป็นเพลงอะไร3 รอบสุดท้ายเป็นเพลงอะไร อ่า ตรงนี้เราจะเปลี่ยนเพลงตลอดครับ ใช่ค ครั รับบ นั่นแหละครับก็เป็นให้ความรู้ผ่านสื่ เริ่ อ มตั้ง ตร แต่ งนี้ พญาแรกนาไปเลือกผ้าแล้ว ครับ เอา มี ไปเลือก เพลง ข้าง ประจำหมดเลยครับ ครับในเพลง แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยยังมีโครงการเรื่องเกี่ยวกับองค์ความรู้ ค่ะ นะของถ้าของทุกแผนกเลย
นะองค์ความรู้ทางด้านนาฏศิลป์องค์ความรู้ทางด้านดุริยางค์สากล แล้วก็องค์ความรู้ทางด้านดุริยางค์ไทยนะซึ่งผู้อำนวยการสำนักการสังคีตเนี่ยจะเป็นคนกำหนดว่าเราจะ ทำอะไร ปีนี้เนี่ยเราจะ เป็นอะไรบ้าง บันทึกหรือถ่ายทอดความรู้ผ่านกระบวนการฝึกซ้อมหรือต่อเพลงให้กับข้าราชการรุ่นหลังตรงนี้รุ่นปัจจุบันเนี้ยในอะไรบ้างเพื่ออนุรักษ์นะอนุรักษ์แล้วเราก็ต้องเผยแพร่ เพราะนั้นการเผยแพร่ของเราก็คือผ่านหนังสือโซเชียล2 ทางนี้แหละนะครับก็ซึ่งก็จะทำเป็นวัฏจักรอย่างนี้ทุกปีครับก็ให้ความรู้ ทีนี้พอเราเริ่มถ่ายทอดผ่านโซเชียลมีเดียแล้วอะค่ะฟีดแบ็กสำหรับคนที่เข้ามาชมเป็นยังไงบ้างคะ มีทุกประเภทครับ มีคนที่ชื่นชมและได้รับความรู้ก็ยังกล่าวขอบคุณในคอมเมนต์นะฮะว่าเพลงไพเราะหรือว่าเรื่องของขอบคุณที่ช่วยรักษาแบบแผนอะไรไว้ แม้กระทั่งพวกเกลียนคีย์บอร์ดก็เป็นเรื่องปกตินะครับก็เข้ามามีทั้งคนไทยแล้วก็เพื่อนบ้านอะไรอย่างนี้มาเยอะฮะก็ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงก็พยายามอธิบายเป็นภาษาอังกฤษนะครับก็ในที่สุดไม่ไหวฮะก็มา ก็ต้องบล็อกกันเราบล็อกเป็นประเทศเลย ก็ตอนนี้เราก็เลยทำกิจกรรมได้โดยที่ไม่อย่างดังที่คล่องตัวมากขึ้นนะครับแต่ตรงนี้เนี่ยก็นอกจากเรื่องของการบรรเลงและเผยแพร่ในตรงนี้เนี่ยในขณะเดียวกันเนี่ยในแต่ละอย่างเราก็มีคำอธิบายด้วยนะว่าอะไรคืออะไรอันนั้นนี่คือเรื่องของในแง่ของการอนุรักษ์แต่จริงๆแล้วเราไม่ได้ลงคลิปวิดีโอในการเผยแพร่ในเรื่องของการอนุรักษ์อย่างเดียวงานสร้างสรรค์ก็มีนะครับก็ถึงแม้ว่าเราจะเป็นผู้หน้าที่ของเราโดยหลักคือการอนุรักษ์ใช่ไหมครับเผยแพร่อะไรพวกนี้แต่จริงๆแล้วเนี่ยการต่อยอดและสร้างสรรค์ของพวกเรานะในนามของพวกเราก็เป็นเรื่องที่มีครับแล้วเราคิดว่าน่าจะทำได้ดีกว่าใครด้วยเพราะว่าด้วยภูมิความรู้ความมาตรฐานขององค์ความรู้ของเราในนามของกรมศิลปากรเนี่ยเรามีเพียงพอที่จะนำไปสร้างสรรค์สืบต่อยอดงานที่มันเป็นศิลปะในแนวใหม่หรือแนวสร้างสรรค์อะไรได้อย่างอะไรล่ะไม่เละเทะไม่เปรอะไม่เพ้อเจ้อนะครับซึ่งในงานเผยแพร่ของเรามันก็มีแนวนี้ออกมาด้วยอันนี้เราจะมีส่วนที่ข้าราชการที่คนนี้มีความรู้ของบ้านสถาบันดนตรีทางนี้สำนักนี้อะไรอย่างเงี้ยคนนี้เป็นตรงนี้คนนี้มีเชี่ยวชาญตรงนี้บางคนก็มีความคล่องมีความเชี่ยวชาญในด้านความคิดสร้างสรรค์เราก็มีนะฮะอยู่หลายท่านด้วยกันแล้วก็มีหลายท่านด้วยที่สามารถเล่นดนตรีร่วมสมัยนะฮะก็มีหลายท่านผมก็คนหนึ่งนะครับก็อยู่ในวงการเหมือนกันนะครับหรือครูสุชีพท่านก็บรรเลงด้วยนะเคยบรรเลงครับก็ในวงดนตรีร่วมสมัยอะไรพวกนี้ซึ่งก็เกิดจากความคิดสร้างสรรค์จากคนของกลุ่มดุริยางค์ไทยล้วนๆเลยครูกำลังจะบอกว่าเราก็ได้มีการปรับตัวเพื่อให้เข้ากับยุคปัจจุบันหรือว่าเด็กรุ่นใหม่ที่อาจจะมองว่าดนตรีไทยเป็นสิ่งที่ยากใช่ไหมคะก็อยากให้คนรุ่นใหม่เข้าถึงค่ะครับก็จริงๆถ้าในส่วนตัวผมจะไม่ได้มีความวิตกกังวลอะไรตรงนี้มากเกินไปเพราะว่าด้วยความที่ว่าอีกครึ่งหนึ่งของชีวิตนอกจากเป็นข้าราชการแล้วก็เราก็เป็นครูไม่ได้สอนตามโรงเรียนนะแต่ว่าเป็นครูนะแบบสมัยโบราณนั่นแหละนะแบบบ้านวัดวังเนี่ยแหละแล้วก็มีลูกศิษย์ลูกหามาแล้วก็ทำให้เห็นว่าจริงๆแล้วคนที่เรียนดนตรีไทยจริงๆไม่ได้มีน้อยนะครับมีพอสมควรค่อนข้างเยอะด้วยนะครับเพียงแต่ว่าก็คงจะมีหลายเลเวลว่าเลเวลที่ได้คุณภาพจริงๆจะแค่ไหนแต่ก็บอกได้เต็มปากเต็มคำว่าในปัจจุบันไม่ได้มีน้อยมีเยอะฮะเพียงแต่ว่าเวทีในการแสดงออกอาจจะจำกัดหรือไม่ออกสื่อเท่ากับวัฒนธรรมป๊อปอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็มีเยอะครับแล้วก็พวกเราก็ทำหน้าที่ต่อไปนะฮะแล้วจริงๆแล้วเนี่ยทางหน่วยงานเราเนี่ยนอกจากว่าอนุรักษ์เผยแพร่สร้างสรรค์แล้วจริงๆการถ่ายทอดความรู้ที่ไม่ได้อยู่ในองค์กรเนี่ยในอดีตมีเรื่องโครงการเครือข่ายศิลปินนะครับเราก็เปิดโอกาสให้บุคคลภายนอกเนี่ยมาฝึก
วิชาความรู้กับ ครับ ทางเรา มาเข้าอบรม เข้าอบรม นะครับ นะฮะเพื่อที่ว่าหมดโครงการตรงนี้ไปแล้วเขาได้นำความรู้ที่เป็นมาตรฐานในแบบฉบับของกรมศิลปากรเนี่ยไปเผยแพร่ ครับได้ไปใช้ประโยชน์ ใช้ประโยชน์และ ได้ ได้มีความถูกต้องทางวิชาการทางเรื่องการบรรเลงได้มากขึ้นนะฮะก็เป็นคนรุ่นใหม่กันนะครับก็จะเป็นนักเรียนมัธยมก็มีเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยก็มีนะครับก็เข้ามาร่วมโครงการนี้พอสมควรเลยครับทุกสาขาของทุกกลุ่ม ทั้งดุริยางค์สากลดุริยางค์ไทยทั้งกลุ่มนาฏศิลป์มีหมด สุดท้ายแล้วละกันนะคะในมุมมองของครูค่ะอยากจะขออนุญาตถามครูทั้ง3นะคะว่าเราควรจะบอกเด็กรุ่นใหม่ยังไงให้เขารู้สึกเห็นความสำคัญหรือว่ารู้สึกผูกพันกับความเป็นดนตรีไทยจริงๆค่ะครูปี๊บก่อนได้ค่ะ ก็เวลานี้เราก็จะมีโรงละครเราก็จะเตรียมจะเปิดในขณะนี้ก็จะมีที่สังคีศาลาอีก ค่ะ ที่หนึ่งมีทั้งเด็กมีทั้งผู้ใหญ่เข้ามาชมเข้ามาฟังการแสดงและตลอดจนการบรรเลงด้วย ค่ะ เราจะให้เห็นเลยว่าวงดนตรีอยู่ตรงนี้บรรเลงนี้คนแสดงอยู่ตรงนี้ ค่ะ ก็มีหลายคนที่ชื่นชอบรายการที่สังคีศาลานะฮะ ค่ะ ก็ยังเข้ามาอยู่ทุกวันนี้มีไหมอ้ำ วันนี้มีฮะ มี วัน ฮะ นี้ มีแต่ว่าไปเล่นที่สวน100 ปีจุฬา โอ้โห งาน 244 ปีกรุงรัตนโกสินทร์นะครับ ใต้ร่มพระบารมี ใจกลางเมืองเลยด้วย ครับ ใช่ครับ ค่ะ แต่อยากให้มาลองสังเกตที่สังคีศาลานะครับวันเสาร์อาทิตย์คนจะมาเยอะเลย เยอะครับ เยอะ แล้วค่าเข้าชมเราเนี่ย แพงมาก ไม่เคยเปลี่ยนเลยตั้งแต่สมัยก่อน เท่าไหร่นะอ้ำ 20 บาท 20 บาทครับ จริงเหรอคะ ครับ ครับไม่เคยเปลี่ยนเลย ราคานี้มาตั้งนานแล้วเหรอ ไม่เปลี่ยน เพราะว่าเราเหมือนกับว่าพอเป็นธรรมเนียมนะฮะ มันไม่ได้ช่วยอะไรมากหรอก แต่ว่าคนก็มาเยอะมาก เหมือนแค่เข้ามาเถอะจ่ายตังค์นิดนึงอย่า ครับ งนี้ ใช่ครับ อ๋อ เราไม่ได้ว่าเรื่องค่าเข้าชมเป็นสิ่งที่เป็นรายได้หลักอะไร เพราะพวกเราก็เป็นหน่วยงานราชการที่มีเงินจากงบประมาณที่จะมาทำโครงการนั่นนี่ ด้วย ในการเผยแพร่อยู่แล้ว ค่ะ นะครับ ประมาณนี้ ผู้สู่ชีพบ้างค่ะ ก็ดนตรีไทยก็เปรียบเสมือนวัฒนธรรมนะครับ ก็อยากให้คนรุ่นใหม่ ช่วยกันอนุรักษ์และสืบสานวัฒนธรรมไทยเอาไว้ครับ สำหรับผมนะครับ ผมคิดว่าสมัยก่อนเนี่ยคนรุ่นใหม่เด็กๆ หรือเยาวชนเนี่ยมีความสนใจดนตรีไทยเนี่ยก็มีอยู่ในระดับหนึ่ง เพียงแต่ว่าเมื่อกี้ผมบอกไปแล้วว่าอาจจะไม่ได้มีโอกาสได้ออกสื่อหรือออกอะไรมากมาย แต่ตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าผมเชื่อว่านะฮะความรู้สึกร่วมของคนในชาติ ไม่ว่ารุ่นเด็กรุ่นใหญ่รุ่นอะไรทั้งนั้นเนี่ยผมคิดว่าเรากำลังมีบางอย่างกระตุ้นให้เรารู้สึกภาคภูมิใจและรักและหวงแหนในศิลปวัฒนธรรมของเราไม่ว่าแขนงไหนก็ตามนะครับผมว่าในเหตุการณ์ปัจจุบันเนี่ยทำให้คนตระหนักเรื่องนี้มากขึ้นเพราะฉะนั้นก็จะไม่ห่วงอะไรนะฮะเพราะผมคิดว่าทุกคนน่าจะมีความรู้สึกร่วมกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น ค่ะ นะครับพวกเราก็ยังทำงานในด้านของอนุรักษ์แล้วก็รักษามาตรฐานในแบบฉบับของสยามประเทศเนี่ยแหละนะฮะให้โลกได้รู้นะครับแล้วก็ให้เยาวชนหรือว่าคนทุกระดับเนี่ยเกิดความภาคภูมิใจในแบบที่ทางรายการได้บอกว่าเสียงแห่งสยามนะครับ สิ่งที่ครูทั้ง3ท่านนะคะได้บอกมาค่ะถือว่าเป็นการกระตุ้นเรามากๆนะคะ ยิ่งโดยเฉพาะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับประเทศไทยนะคะ เราเนี่ยถึงเวลาที่จะต้องมาอนุรักษ์ความเป็นไทยอย่างแท้จริงแล้ว และเสียงเหล่านี้ก็ไม่ใช่แค่บทเพลงนะคะ แต่เป็นทั้งความรู้ประสบการณ์ แล้วก็สิ่งที่ครูเพลงหรือว่าศิลปินถ่ายทอดมารุ่นสู่รุ่นนั่นเองนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆนะคะ ครูปี๊บคงลายทองนะคะ ครูสุชีพเพชรคล้าย แล้วก็ครูเลอเกียรติมหาวินิจฉัยมนตรีเป็นอย่างสูงขอบพระคุณมากๆนะ ขอบพ คะ ระคุณมาก ครับ เป็นประสบการณ์แล้วก็ถือเป็นเกียรติมากๆค่ะคุณผู้ชมค่ะดิฉันเดียลิลลี่แมกราต้องขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ ที่ชมมาถึงตอนนี้แล้วก็อยู่ด้วยกันจนถึงตอนนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปของ T Sound เสียงไทยสู่สากลสวัสดีค่ะ